ครับทีนี้ก็มาดูการใช้สลิงฉีดยาลูกสุกรนะครับก็การทำถ้าหมูใหญ่นะครับเราก็ใช้เข็มอย่างนี้เลยนะครับฉีดเข้าไปเลยแต่เมื่อหมูเล็กเราก็ต้องตัดรองเข็มเพื่อให้เข็มเข้าไปในลูกหมูประมาณสัก1 นิ้วไม่ถึงนิ้วนะครับก็ลักษณะการทำก็เอาเข็มออกมานะครับก็ใส่เข้าไปถ้ากระตัดด้านเนี้ยครับตัดปลอกมันจะอยู่อย่างนี้ที่ใส่เข็มมาครับจะอยู่อย่างนี้แล้วก็ตัดออกไปให้มันเหลือประมาณนี้แล้วก็เราใส่ลงไปลองครับเทคนิคการลองเข็มนะครับเราฉีกก็เข้าไปประมาณนี้ครับฟาร์มนี้ก็ลูกหมูมันเล็กครับเพิ่งมานะครับก็เห็นไหมครับนิดเดียวอีกฟาร์มหนึ่งก็มันอายุยาวไปหน่อยฟาร์มนี้เพิ่งมาไม่กี่วันนะครับ2-3 วันเอาเป็นลูกหมูเล็กๆนี้ก็ตัวยาส่วนมากก็เป็นยาแก้ไข้นะครับยาถ่ายแก้ไอส่วนมากหลักๆหมูที่เป็นอยู่3 อย่างครับก็ไอนะครับก็เป็นพาราทั่วไปแก้อักเสบก็อีกตัวนึงก็เป็นพวกข้อบวมขาบวมอะไรพวกนั้นแต่ที่เป็นหลักๆของหมูเนี่ยจะเป็นขาบวมไอแล้วก็ถ่ายเหลวที่ดีสุดที่ผมใช้อยู่ก็นี่ครับกล้วยครับกล้วยใช้กล้วยให้นะครับแก่ๆเนี่ยครับถ้าตรงไหนเป็นก็เอากล้วยเนี่ยครับให้ที่ปลูกไว้เพราะกล้วยนี่มีสารอะไรข้างในไม่รู้มันจะทำให้หมูลดการถ่ายได้ถ่ายเหลวทำให้หมูผอมนะครับก็หลักๆนะเรื่องเทคนิคครับเทคนิคการฉีดยาอยู่ประมาณนี้ครับยาก็มี3 ตัวนะครับฝาดเสียวใช่ไหมกิม ก็จำเป็นคนเลี้ยงสุกรต้องจำเป็นต้องฉีดยาสุกรเป็นนะครับวิจัยโรคเป็นว่าหมูเป็นอะไรก็เดี๋ยวไปดูการชงนมนะแล้วก็การให้นมลูกหมูเล็กชงนมยังไงแล้วก็การให้นมเขาให้กันยังไงนะครับครับมาดูนี่อีกนิดเนี่ยเทคนิคเหมือนกันนะครับคือการพ่นสีลูกหมูถ้าผมให้คนงานเนี่ยแยกเพราะคนงานก็ใกล้ชิดถ้าพ่นสีขวางตามตัวอย่างเนี้ยถ้าขวางยาวสีหมดหรือเปล่าเนี่ยถ้าพ่นสีก็ไม่เหมือนกันสัญลักษณ์ในการพ่นถ้าพ่นยาวตามลำตัวเนี่ยมันค่ายถ้าพ่นขวางลำตัวก็ไอถ้าพ่นที่ด้านท้ายมันแสดงว่าหมูถ่ายนะพ่นในด้านล่างข้างขาแสดงว่าหมูป่วยขาบวมก็สัญลักษณ์อย่างนี้ให้ให้คนงานเขาทำไว้เพราะบางทีคนงานเขาของผมยังฉีดยาไม่เป็นต้องฉีดเองอยู่ฉีดเองดีที่สุดครับไปกันต่อหาหมูป่วยและส่วนท้ายล้าวเป็นคอกเล็กใช่ไหมคอกนี้ก็เป็นล้าวที่หมูป่วยเราจะคัดมาไว้ที่นี่นะครับก็ง่ายต่อการรักษาแต่เสียงเครื่องมันดังมากโอเคครับผมขออนุญาตฉีดยาก่อนแล้วกันครับก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันติดตามช่วยกันกด Subscribe นะครับท่านใดที่เพิ่งเข้าใหม่ก็ช่วยกันกด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้กับคนทำฟาร์มอย่างผมนะครับช่องวิถีไทยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ